สวัสดีจ้า ไปหน่อย สัตว์เลี้ยงอะไรจ้า สัตว์เลี้ยงคิว สัตว์เลี้ยงอีคิวชื่ออะไรคะ เจ้าแรก เจ้าแรด เจ้าแรก อ๋อเจ้าแรด ที่มันหันหน้าไปผมก่อน แล้วใครเป็นคนซื้อให้หนู ลูกก็ ลุงก๊อฟลุงก๊อฟซื้อให้กี่ตัว 2 ตัว แล้ว ค่ะ ได้คือหาอะไรให้มันกินหรือยังคะ หาให้มันกินแล้วแต่หญ้ามันแห้ง แต่หญ้ามันแห้งเหรอมันกินอะไรเป็นอาหารตัวเนี้ย หญ้า หญ้าแล้วใช่ไหมพี่จ้าหิวหรือเปล่า โอ้ยมันจะกินน้ อย่ามันหิวน้ำอะอ๋อรักเหรอคะ อ๋ออุ้มโอ้โหลูกหัว ำเดี๋ยวอีคิวจะไปซื้อหนูตัวใหม่ เอ้า ซื้อหนู แล้วหนูตัวเก่าจะไม่น้อยใจเหรอ ไม่